ชลทานฝันเห็นทะเลสาบร่องน้ำหรือลำคลองหรือน้ำตกทำนายว่าท่านจะได้รับความสุขหรือจะได้เดินทางไกลไปในทางที่ดีขึ้นถ้าเจ็บป่วยจะหายจากโรคภายในเร็ววันนี้เลขเสี่ยงโชคสำหรับคนที่ฝันเห็นน้ำตกทะเลสาบลำคลองก็คือ19 22 26 226 219 269ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ